สุดยอดทีมตั้งรับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในเมตาครบรอบ 11.5 ปี ซึ่งแม้แต่ทีมอันดับหนึ่งของโลกยังต้องจัดตามจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับมาพบกับผมไมค์คอนชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเปลี่ยนกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับหลังจากที่เข้าสู่ช่วงครบรอบ 11.5 ปีเป็นระยะเวลากว่า 2 สัปดาห์กับการมาของเจ้าบราวน์แสงโสมที่มาพร้อมกับความสามารถใหม่ๆอย่างการปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังสายไหวพริบแบบ plus ที่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันซึ่งมีโอกาสการติดใน PVP สูงถึง 90% ทำให้เรนเจอร์สายไหวพริบที่ในทีมหนึ่งเนี่ยใช้มากเกินกว่า 5 ตัวละครกว่าครึ่งทีมไม่สามารถเล่นได้เพราะว่าไม่ได้ออกสกิลจากการกระเด็นถอยหลังกันรัวๆส่งผลให้เกิดทีมตั้งรับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกที่หลายคนยอมรับบนลีกท็อปตำนานโดยผู้ที่คิดค้นขึ้นมาคนแรกนั่นก็คือคุณยูกะเจ้าเดิมเจ้าจำผู้ที่ยึดติดกับคอมโบหยุดเวลา 5 วิไม่มีการผันเปลี่ยนแปลงแม้คอมโบเมตาปัจจุบันจะหันเหไปทางเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยก็ตามซึ่งหากใครจำกันได้ในช่วงเวลานี้ของปีที่แล้วคุณยูกะก็ได้ให้กำเนิดทีมเมตาตั้งรับที่แข็งแกร่งที่สุดเช่นเดียวกันพอผ่านมาปีนี้1 ปีเต็มๆเป๊ะๆก็ก่อกำเนิดอีก1ทีมตั้งรับไล่ตามเมตาปัจจุบันเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมโดยทีม10ตัวของเขามีอะไรกันบ้างล่ะเรามาไล่ดูกันหน่อยเนาะเริ่มมาจากตัวที่1ครับผมเรมรีซีโร่ตัวที่2บอสมืดนอกกฎหมายตัวที่3บราวแสงโสมตัวที่4ลอนแสงยกรอยตัวที่5โคนี่สล็อตและในทีม B ผมตัวแรกครับโคนี่บินดูต่อมาโคนี่ NFT และถัดมาเป็นตัวหยุดเวลา5 วิอย่างเมกูมินจากโคโรโบโคโนซึบะตามมาด้วยรูเดียสเกและจากโคโรโบเกิดชาตินี้พิงเทพซีซั่นที่2และปิดท้ายด้วยมูนไดเอทนั่นเองซึ่งคนก็น่าจะสงสัยกันว่าทีม10ตัวนี้คิดขึ้นมาได้อย่างไรนั่นเองนะครับผมก็ขอบอกไว้เลยว่าใช้สูตรที่ผมสอนในการจัดทีมตามเมตาปัจจุบันล่าสุดไปสิ4 บวก 3 บวก 1 บวก 2จะตรงหรือเปล่าครับผมเอา4กันก่อนนะครับผม4จตุรเทพของเรา1ครับเจ้าเรมยังคงอยู่ถัดมาบอสมืดนอกกฎหมายครับผมต่อมาโคนี่สล็อต3ไปแล้วนะและอีก1ตัวคือบาวร็อกแต่อันนี้เขามีตัวโคนี่แชมเปญ NFT อยู่ใน ID เขาฉะนั้นบาวร็อกเขาอาจจะไม่ใส่ก็ได้ครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้ทำหน้าที่แทนแล้วครับถือเป็น1ใน4จตุรเทพเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวนี้มัน Limited Edition ไม่ได้มีกันทุกคนเนาะใครไม่มีตัวนี้ก็ใช้บาวร็อกแทนไปได้เองครับสูตร4ถูกต้องนะครับผมถัดมาสูตร3คืออะไรนะครับผมในทีมเมตาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยก็เป็นตัวเพิ่มแร่คอมโบ3ตัวถูกไหมแต่นี้หยุด5 วิก็ต้องใช้ตัวหยุด5 วิสิครับผม3ตัวเหมือนกันหรือเปล่า1ครับเมกูมินตัวที่2รูเดียสเกรัตและปิดท้ายด้วยมูนไดเอทนั่นเองนะครับผมนี่คือ4 บวก 3ยังตรงเป๊ะอยู่นะบวก1คืออะไรตัวกันบินซึ่งมันเป็นตัวควบรวมอยู่ในหยุดเวลา5 วิอยู่แล้วฉะนั้นตำแหน่งบวก1นี้ผมขอตีเป็นเรนเจอร์ตัวบินไปแทนละกันเนาะเพราะว่าในทีมหยุดเวลา5 วิอยากจะให้ใช้ดีจะต้องมีโคนี่บินดุติดตามมาด้วยนั่นเองครับผมส่วนเหตุผลเป็นอะไรไว้ค่อยอธิบายเชิงลึกแยกอีก1ทีละกันเนาะผ่านไปแล้ว4 บวก 3 บวก 1บอกได้เลยว่าตรงแบบเป๊ะๆตามสูตรที่เราเคยสอนจัดทีมเมตากันไปและบวก2ที่ยังเหลือยังขาดอยู่นี่คืออะไรในเดือนนี้ครบรอบ 11.5 ปีกับการมาของเรนเจอร์ใหม่เจ้าบาวแสงโสมที่หลักๆคนเลือกใช้งานกันเป็นเพราะว่าความสามารถให้เปิดการกระเด็นปั่นป่วนสายไหวพริบที่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันหลายๆเดือนที่ผ่านมานี่คือบอกได้ด้วยว่าทั้งทีมนี่เกินครึ่งแน่นอนสำหรับสายไหวพริบครับผมอันนี้มันก็เลยมี Impact อย่างมากภายในเกมก็ทำให้บาวแสงโสมคนเลือกหยิบจับมาใช้งานกันในเดือนนี้เองเนาะและเดือนนี้มีบัฟประจำเดือนช่วยครับปล่อยตัวเร็วอย่างแน่นอนแรกก็น้อยมากๆด้วยนั่นเองตัวนี้จึงเป็นตัวล็อกอันดับที่9จากตัวฟรี2ตำแหน่งถูกล็อกไป1เหลือฟรีอีก1และเขาก็คิดถึงเจ้ารอนแสงยกลอยในช่วงฤดูร้อนที่เพิ่งออกมาก
รกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นตัวแรกที่มีความสามารถแปลกๆอย่างการกระเด็นถอยหลังเหมือนกันแล้วก็เป็นแบบพลัสโอกาสการติด PVP สูงถึง 90% ด้วยเพียงแต่มันกระเด็นปั่นป่วนสายของไวที่ไม่ค่อยนิยมใช้งานในปัจจุบันมากนักแต่จากการมาของโคลาโบเชนซอแมนเรือนที่ผ่านมาก็ทำให้สายของไวมีเยอะเพิ่มมากขึ้นแม้จะแค่ตัวหรือ2ตัวก็ตามแต่อย่างเจ้าPower นั่นเองทำให้ความสามารถนี้เริ่มมี Impact กับเกมนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนน่าจะทราบกันอยู่ว่าเป็นเมตายืนไกลมาโดยตลอดเนาะพอเป็นเมตายืนไกลเนี่ยสายพลังใช้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผมเหลือแค่ตัวหรือ2ตัวนั้นเท่ากับว่า8ตัวที่เหลือภายในทีมเนี่ยจะต้องเป็นสายว่องไวบวกกับไหวพริบนะครับและคุณยูกะเขาคิดได้ว่าอย่างนี้เนี่ยเอาเจ้ารอนกลับมาใช้ด้วยดีกว่าไหมผมปั่นป่วนทั้งว่องไวปั่นป่วนทั้งไหวพริบและคุณอย่าลืมนะครับว่าเจ้ารอนแสงในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ยจากที่คนไม่เคยเหลียวแลสำหรับสกิลฟองสบู่ยกลอยมาเป็นปีคราวนี้ตัวเกมแอบบัฟให้และบัฟยาวๆไม่มีการเนิร์ฟแต่อย่างใดสำหรับการยกลอยถือว่าติดค่อนข้างดีค่อนข้างแม่นยกได้เป็นฝูงอย่างชัดเจนพอมาถึงเดือนครบรอบ 11.5 ปีนี้ก็ยังไม่ได้โดนเนิร์ฟแต่อย่างใดผมมีการลองเทสลองจับมาทดสอบเรียบร้อยแล้วขอเพียงแค่คุณใส่โดนแน่นอนเป็นอย่างต่ำแล้วก็ปั้น9ดาวแม็กนะครับบอกได้เลยว่าคุณจะเห็นการใช้งานมันดีอย่างแน่นอนเนาะจะให้เวอร์ขึ้นหน่อยก็ใส่ทางด้านของแม่นยำท่าไว้แต่ของคุณยูกันเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นพลังชีวิตแทนเนาะต้องบอกไว้เลยนะครับว่าไม่มีความจำเป็นต้องใส่แม่นยำท่ามากมายขนาดนั้นเนาะเพราะขอเพียงแค่คุณปั้นแม็กแล้วก็ใส่โดนแน่นอนในเงื่อนไข2เงื่อนไขแรกคุณผ่านแล้วเนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีมากๆแล้วนั่นเองทำให้หน้าตาทีม10ตัวนั้นออกมาดังปัจจุบันนี้นั่นเองผมนี่คือทีมที่แข็งแกร่งมากที่สุดโดยทุกคนจะเล็งเห็นได้เลยว่าทีมนี่โคตรอภิมหาปั่นป่วนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรมนะครับความสามารถมันก็ใบสายไหวพริบถูกไหมอย่าลืมนะสำหรับความสามารถนี้มี Impact มาตลอด3ปีเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ติด90% เพราะมันไม่มี plus นั่นเองเนาะเป็นตัวเก่าแล้วนั่นเองครับแต่ว่ายังคงยืนหยัดอยู่ในทีมเมตามาตลอดพร้อมกับความสามารถในการบัฟเพิ่มระยะยืนของเพื่อนๆให้ยืนไกลมากขึ้นแล้วก็รวมทั้งถึงการมูฟศัตรูไปข้างหลังด้วยเองครับสร้างพื้นที่ให้กับทีมเมื่อโดนยัดหน้าป้อมผ่านไปแล้ว1ป่วนนั้นนี่ป่วนตัวที่2นะครับผมก็อย่างที่เราอธิบายกันไปสำหรับการเดินถอยหลังสายไหวพริบนั่นเองรอนอีกต่างหากครับกระเด็นสายไวแล้วก็มีฟองสบู่ยกลอยด้วยแถมยังมีโคนี่สล็อตอีกโอ้โหนี่ปาเข้าไป4ป่วนแล้วนะครับผมยังไม่พอครับเจ้านี่กระเด็น999จุดครับผม5ป่วนไปเต็มยังไม่หมดครับผมยังมีบินดุกดดันทั้งภาคอากาศป่วนล้วนๆเลยส่วนดาเมจนี่เหลือเพียงน้อยนิดเท่านั้นครับผม1รูเดียสเกรัสครับผม2ครับเมกูมินและ3บอสมืดนอกกฎหมายมีแค่3ตัวนี้เหลือเฟือแล้วนั่นเองครับผมเพราะว่ามันมีหยุด5วิคอยค้ำอีก1ชั้นให้ปล่อยตัวได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองถ้ากำจัดชุดแรกได้เท่ากับว่าจบเกมแน่นอนครับสำหรับฝ่ายบุกและบางคนน่าจะมีคำถามสงสัยว่าพี่หยุดเวลา5วิเนี่ยก่อนหน้านี้ตอนเป็นเมตาเนี่ยโอ้โหเขาใช้กัน4 5 6ตัวกันเลยนี่ลดเหลือแค่3ตัวมันจะติดดีจริงๆเหรอเมกูมินรูเดียสแล้วก็มูนไดเอทนี้ใช่แล้วผมจะยกตัวอย่างทีมหนึ่งแล้วกันในลีกระดับเพียงแค่มาสเตอร์เท่านั้นนะครับผมใช้อะควานะครับใช้รูเดียสแล้วก็เมกูมินนั่นเองนะครับผมหยุดเวลา5วิเพียงแค่3ตัวนี้เท่านั้นแต่ผลปรากฏว่าเมื่อผมไปตีเขาที่เป็นทีมตั้งรับหนุ่มคอยสังเกตว่าหยุดเวลา5วิติดดีขนาดไหนครับสำหรับการใช้งานเพียงแค่3ตัวเท่านั้นผมระยะเวลาผ่านไป10วิเริ่มติดแล้วครับผมนะ2 3 4ตัวนะบอสมือเมื่อกี้ก็ติดแต่ว่ามันการหยุด5วิได้เมื่อสักครู่นี้เห็นว่า2ทีมรวมกันนี่ติดไป8-9ตัวเลยทีเดียวแต่ว่ายังดีครับที่มันไม่ได้ติดพร้อมกันนั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมๆกันจริงๆเนี่ยก็อย่างที่เห็นนี่ครับประมาณ7ตัวถึง8ตัวได้ครับแค่นี้ก็มากเพียงพอแล้วที่จะทำให้ผมเกือบแพ้ได้ในตานี้นั่นเองผมยังดีนะที่ผมเก็บกวาดฝ่ายตรงข้ามได้อยู่บ้างครับทำให้ตัวหยุด5วิเขาลดน้อยลงโอกาสการติดมันก็เลยน้อยลงตามไปด้วยนี่เองครับแต่น้อยนี่ก็ยัง 5-6 ตัวอยู่เหมือนกันผมยังดีนะที่ตัวผมปล่อยมาตอนแรกๆเนี่ยยังอยู่กันครบคันแล้วก็ยังออกสกิลฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้อยู่ผมก็เลยรอดตัวสำหรับเมตายัดหน้า
น้าป้อมในตานี้มาได้แล้วก็คว้าชัยชนะตานี้มาได้เองครับผมรอดจากหยุดเวลา5วิที่ใช้แค่3ตัวตาติดโคตรเวอร์เลยนั่นเองครับผมนี่เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดนะว่าหยุดเวลา5วิไม่ได้โดนเนิร์ฟลงแต่อย่างใดแม้จะอยู่ในเมตาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนี้นั่นเองและทำไมผมถึงกล้าเคลมว่าทีมของคุณยูกะเนี่ยตั้งรับแข็งแกร่งที่สุดในโลกเพราะว่าท็อป10ตำนานให้การยอมรับก็ผมมีการวนไปตีทีมคุณยูกะอยู่เรื่อยๆแต่ให้ผลกลับมาว่าพอไปตีแล้วก็แพ้กลับมาหาทางแก้ค่อนข้างที่จะยากยังคิดไม่ออกนั่นเองเนาะแม้กระทั่งคุณถั่วงอกอันดับ1ท็อปตำนานหลายยุคหลายสมัยในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับผมเขาไปตีเขาก็แพ้เหมือนกันและพอแพ้ทำไงเขาก็บอกผมมาส่วนตัวนะครับว่าแพ้ก็ก๊อปปี้เขามาใช้เลยสิครับผมหน้าตาทีมของเขาก็คล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าหันเหไปทางเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยมากกว่าหยุดเวลา5วิเองเนาะถามว่าเขาเคยก๊อปปี้มาไหมเคยก๊อปกับผมก็ดูจากรูปนี้ได้นะครับผมทีมเหมือนกันเป๊ะๆในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนปิดลีก PP และพอเข้าวันเสาร์เขาก็เปลี่ยนกลับมาหน้าตาทีมเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนี้นั่นเองผมก็เลยถามเขาไปว่าคุณถั่วงอกทำไมถึงใช้เพียงแค่วันเดียวสำหรับทีมหยุดเวลา5วิทำไมไม่ใช้ตลอดไปเลยไหนๆบอกว่ามันเก่งไงคุณถั่วงอกเขาก็ตอบผมกลับมาว่าเฉพาะวันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ยบอทจะโหดเป็นพิเศษในสัปดาห์หนึ่งนะครับอันนี้ให้เป็นความรู้ทุกคนไว้เลยนะครับฉะนั้นแล้วในวันศุกร์เนี่ยก่อนปิดลีกด้วยเขาต้องการตุนคะแนนเยอะๆเพื่อให้เขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะชิงอันดับได้สูงมากยิ่งขึ้นส่งผลให้เขาเนี่ยตั้งรับวันศุกร์เขาจะเปลี่ยนเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากที่สุดในสัปดาห์นั้นเนาะแล้วค่อยเปลี่ยนกลับเพื่อไม่ให้คนอื่นๆเนี่ยหาทางแก้ทีมที่เขาจัดอยู่ได้เนาะแล้วเขาก็จะไม่จัดหน้าตาทีมแบบนั้นอีกจนกระทั่งมันถึงวันที่ทีมตั้งรับแข็งแกร่งมากที่สุดประจำสัปดาห์นี่เองเนาะเขาถึงเปลี่ยนกลับไปนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเขาอยากจะลองทีมอื่นๆไปด้วยในตัวนั่นเองครับผมเขาก็เลยลองมาใช้เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยในทางประยุกต์ของทีมคุณยูกะนั่นเองครับผมหลักการจัดทีมเหมือนกันเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับผมเอามาดูกันเล็กน้อยละกันเนาะมีอะไรกันบ้าง4ใช่ไหมครับผม4จตุรเทพนะครับ1โคนี่สล็อตครับผม2ครับบอสมืดนอกกฎหมาย3เจ้าเลมและ4ก็ใช้เป็นแชมเปญแทนนั่นเองเนาะบาร็อกก็ถูกถอดออกไปเพราะว่าที่มันเต็มไม่มีจะใส่แล้วนะครับผ่านไปแล้ว4ถูกต้องไหมถัดมา3กันบ้างเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยใช่ไหม1สากาตะกินทอคิ2พาวเวอร์ครับ3คางูระครับผม4บวก3ถูกต้องเป๊ะๆบวก1คืออะไรกันบินมีแน่นอนครับผมเขาไม่ได้ใช้ตัวบินอยู่แล้วในทีมเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนิยมใช้กันบินเป็นหลักนั่นเองครับก็เอาบอสผู้การที่เป็นตัวเคาน์เตอร์บินดุโดยเฉพาะมาใส่เลยครับไม่สนคอมโบแดงสิ้นเพราะว่าครบ3ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม4บวก3บวก1เรียบร้อยผ่านไป8ตัวเหลือฟรี2ตัวล็อกไปแล้ว1ตำแหน่งสำหรับบาวแสงโสมอย่างแน่นอนโน้ตและ1ตัวก็เหมือนกับคุณยูกะที่เขาคิดค้นมานั่นคือรอนแสงการบินกระเด็นปั่นป่วนสายว่องไวเพิ่มเติมภายในทีมครับผมเท่ากับว่าตอนนี้สายพลังในทีมเขาเหลือ2ตัวที่จะไม่โดนปั่นป่วนที่เหลือโดนกระเด็นทุกตัวเลยนั่นเองครับผมและหากใครนึกภาพไม่ออกมาดูคุณวัดเล่นเกมบุกไปตีคุณถั่วงอกตอนที่เขาจัดทีมก๊อปปี้คุณยูกะหน่อยละกันนะครับผมไหนดูซิว่าคุณวัดได้เล่นบ้างหรือเปล่าฝ่ายบุกฝั่งซ้ายนะครับรอสังเกตดูละกันผมถ้าหากไอเทมหมดเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงโดนแดเมจเข้าไปตุยเย่หมดนะครับผมโดนกระเด็นถอยหลังจากความสามารถโดนยกลอยนะครับผมโดนสตันโอ้โหโดนทุกอย่างแทบไม่เหลือในทีมเลยนะครับผมแต่ฝั่งตั้งรับเหลือกับเป็นกองทัพแต่ชนะมาได้ด้วยบินดุนั่นเองเพราะถึงแม้ว่าทีมคุณยูกะมันจะตั้งรับแข็งแกร่งที่สุดอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีจุดอ่อนเหลืออยู่นั่นเองครับผมใน10ตัวนี้ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่ว่าเจ้ามูนไดเอทเนี่ยเป็นเรนเจอร์กันบินที่ไม่สามารถกันตัวโคนี่บินดุได้เพราะ1เลยมันเก่าแล้วครับผมและ2มันเป็นธาตุแสงเหมือนกันครับผมคุณจะใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มขนาดไหนมันก็เอาลงได้ยากมากอยู่ดีนั่นเองครับผมไม่เหมือนกับตัวเจมแสงเนาะนั้นนี่ตีปกติแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับผมแต่เจ้าตัวนี้ไม่เหมือนกันครับผมเราต้องเน้นความสามารถจากสกิลนั่นก็คือการมูฟศัตรูแล้วก็ให้มันบินช้าลงครับผมได้แต่มูฟถ่วงเวลาไปเรื่อยๆให้ภาคพื้นเราชนะฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับผมเท่ากับว่าหากเราใช้บินดุในเกมบุกเพื่อเอาชนะก็จะจบเกมได้เร็วแล้วก็เอาชนะทีมตั้งรับที่แข็งแกร่งที่สุดนี้ได้นั่นเองและเผื่อบางคนไม่เชื่อว่าเป็นจุดอ่อนจริงเอามาดูกันหน่อยครับว่าใช้บินดุไปตีทีมคุณยูกะเป็นอย่างไรครับผมจากคุณวัดเช่นเคยครับผมนี่
บินดุมากันรัวๆเลยผมและยัดป้อมเรียบร้อยครับผมภาคพื้นฝั่งเราได้โดนกระเด็นปั่นป่วนเรียบร้อยไม่ได้เล่นแต่ว่าอากาศเขาเล่นให้ครับผมจบเกมแบบรวดเร็วได้อยู่นั่นเองซึ่งตีครั้งเดียวไม่เพียงพอเขาต้องตีอีก1 รอบครับผมนี่บินดุเหมือนเดิมครับผมเพื่อจบเกมให้ไวมากที่สุดนะครับยืมมีแต่แพ้กับแพ้เท่านั้นครับผมและยังไงดีนี่ใช้ไอเทมยัดเลยครับไม่สนใจครับผมนะบินดุตีรัวๆครับผมและภาคพื้นนี่แทบจะยื้อไม่อยู่เหมือนกันแต่เรียบร้อยบินดุเขาเอาให้ครับผมชนะได้อยู่นั่นเองเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับการนำไปพัฒนาทีมของตัวเองเนาะอาจจะเป็นเชิงประยุกต์อะไรก็ได้ไม่ต้องเหมือนเป๊ะๆนะเพราะว่าถ้าเหมือนเป๊ะๆเนี่ยเราคงอยู่ท็อป 10 ตำนานเหมือนพวกเขาแล้วนั่นเองผมเรามีตัวไม่ถึงเรามีเกียร์ไม่ถึงก็ค่อยๆปรับกันไปให้มันเข้ากับทีมของเรามากที่สุดนั่นเองนะครับผมและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องไมค์คอนน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย